สัจจากพระโอษฐ์ภาคต้นหน้า379เรื่องตัณหาเจริญเพราะมิจฉาทิฏฐิในปิยรูปสาตรูปดูก่อนภิกษุทั้งหลายสมณะหรือพราหมณ์พวกใดในการอดีตก็ตามในการอนาคตก็ตามในการนี้ก็ตามย่อมเห็นสิ่งอันเป็นที่รักที่สนิทใจในโลกโดยความเป็นของเที่ยงโดยความเป็นทุกข์โดยความเป็นตัวตนโดยความเป็นของไม่เสียบแทงโดยความเป็นของเกษมสมณะหรือพราหมณ์พวกนั้นย่อมทำตัณหาให้เจริญเมื่อทำตัณหาให้เจริญอยู่ก็ทำอุปธิให้เจริญเมื่อทำอุปธิให้เจริญอยู่ก็ทำทุกข์ให้เจริญเมื่อทำทุกข์ให้เจริญอยู่สมณะหรือพราหมณ์พวกนั้นย่อมไม่หลุดพ้นจากความเกิดความแก่ความตายความโศกความล่ำไรลำพันธ์ความทุกข์กายความทุกข์ใจความคับแค้นใจเราตถาคตย่อมกล่าวว่าพวกเหล่านั้นย่อมไม่หลุดพ้นจากทุกข์ดังนี้ภิกษุทั้งหลายเปรียบเหมือนถ้วยสำริดมีเครื่องดื่มใสอยู่แล้วชนิดหนึ่งสมบูรณ์ด้วยสีกลิ่นและรสแต่ว่ามียาพิษปนติดอยู่ครั้งนั้นมีบุรุษผู้หนึ่งซึ่งกำลังร้อนจัดมีความร้อนระอุไปทั้งตัวเหน็ดเหนื่อยคอแห้งละหายน้ำมาถึงเข้าคนทั้งหลายบอกแก่บุรุษนั้นว่านี่แน่ท่านผู้เจริญถ้วยดื่มสำริดใบนี้มีเครื่องดื่มสมบูรณ์ด้วยสีกลิ่นและรสสำหรับท่านแต่ว่ามียาพิษปนติดอยู่ถ้าหากท่านต้องการดื่มก็ดื่มได้เมื่อท่านกำลังดื่มจักติดใจมันด้วยสีของมันบ้างด้วยกลิ่นของมันบ้างด้วยรสของมันบ้างแต่ว่าคันดื่มเข้าไปแล้วท่านจักถึงความตายหรือได้รับทุกข์เจียนตายเพราะเหตุนั้นดังนี้บุรุษนั้นไม่ทันจะพิจารณาถ้วยดื่มสำริดอันนั้นอย่างไรรีบดื่มเอาไม่ยอมวางบุรุษนั้นก็ถึงความตายหรือได้รับทุกข์เจียนตายเพราะเหตุนั้นฉันใดก็ฉันนั้นที่สมณะหรือพราหมณ์พวกใดในการอดีตก็ตามในการอนาคตก็ตามในการนี้ก็ตามย่อมเห็นสิ่งอันเป็นที่รักที่สนิทใจในโลกโดยความเป็นของเที่ยงย่อมไม่หลุดพ้นจากทุกข์ดังนี้เอวังเรามาปฏิบัติธรรมกันก็เพื่อให้เห็นความจริงของธรรมชาติว่าสิ่งทั้งหลายในโลกสิ่งอันเป็นที่น่ารักน่ายินดีก็ตามอารมณ์ทั้งหลายในโลกนั้นเป็นของไม่เที่ยงเป็นของแตกสลายดับไปในที่สุดอารมณ์นั้นคืออะไรบ้างอารมณ์ก็คือสิ่งที่จิตเข้าไปรับรู้เข้าไปยึดเกาะเข้าไปตั้งอาศัยอารมณ์ก็คือรูปกายอารมณ์คือเวทนาอันมีสุขทุกข์อุเบกขาอารมณ์มีสัญญาความจำได้หมายรู้อารมณ์คือสังขารความคิดความปรุงความแต่งอันนี้คือธรรมชาติที่จิตเข้าไปรับรู้ท่านจึงให้เรามาเห็นโทษเห็นอาทินวะเห็นความไม่เที่ยงเห็นความแตกสลายของธรรมชาติเหล่านี้ปฏิบัติมาเพื่อให้เห็นโทษของสิ่งเหล่านี้เพราะสิ่งเหล่านี้เป็นของแตกสลายถ้าเรายึดสิ่งเหล่านี้เป็นตัวตนของเราความเป็นเราก็จะต้องมีการแตกสลายไปกับธรรมชาติเหล่านี้เมื่อรูปตายเราจะรู้สึกว่าเราตายไปพร้อมกับรูปเพราะเราคิดว่ารูปเป็นเราเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณแตกดับเราก็คิดว่าเราแตกดับหรือแตกสลายหรือตายไปตามวิญญาณตามธรรมชาติเหล่านี้อันนี้คือปัญหาของสัตว์โลกทุกภพภูมิทุกที่มีความหลงความเข้าใจผิดคิดว่าธรรมชาติที่เป็นของแตกสลายนี่เป็นตัวตนของมัน
ตัวธรรมะตัวมรรคมีองค์8ตัวอริยสัจ4เรามาประพฤติปฏิบัติก็เพื่อเห็นความจริงตรงนี้มันเฝ้าสังเกตเป็นการเฝ้าสังเกตธรรมชาติให้เห็นตามความเป็นจริงสังเกตว่ารูปทั้งหลายมีความเสื่อมไปสิ้นไปเป็นธรรมดาโดยที่เราควบคุมมันไม่ได้มันจะเดินไปตามเหตุปัจจัยของธรรมชาติมันสังเกตว่าสุขก็ดีความทุกข์ก็ดีที่เกิดขึ้นมาในใจของเรามีความเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเป็นธรรมดาความทุกข์เกิดแล้วก็ดับไปความโกรธเกิดแล้วก็ดับไปความดีใจเกิดแล้วก็ดับไปความเสียใจเกิดแล้วก็ดับไปการเห็นการดับไปคือการเห็นโทษนั่นเองโทษของทุกสิ่งทุกอย่างก็คือการที่มันแตกสลายไปได้ดับไปได้นั่นคือที่สุดของโทษของมันที่ท่านเรียกว่านิโรธคือความดับสมุทัยคือเหตุเกิดธรรมชาติทั้งหลายมีเหตุเกิดและมีนิโรธคือความดับเราจึงต้องหมั่นตามรู้ตามเห็นจนกระทั่งจิตที่ไม่เกิดไม่ดับของเราซึ่งมีอยู่กันทุกคนเห็นจริงรู้จริงยอมรับความจริงว่าธรรมชาติทั้งหลายขันธ์ทั้ง5เนี่ยมันไม่ใช่ตัวเราของเรานะมันเป็นของปลอมเป็นของแตกสลายจิตที่ไม่เกิดไม่ดับก็จะปราศจากอวิชชามีความเห็นถูกเกิดขึ้นมาได้เกิดการคลายความยึดมั่นถือมั่นในธรรมชาติเหล่านี้เรียกว่าถอนอุปทานออกมาได้ถ้าสามารถถอนอุปทานออกมาได้หมดในทุกธรรมชาติอริยสัจจากพระโอษฐ์ภาคปลายหน้า 1173 เรื่องผู้อยู่อย่างคนมีทุกข์ก็ทำกุศลธรรมให้เต็มเปี่ยมได้ดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุพิจารณาเห็นอยู่ดังนี้ว่าเมื่อเราอยู่ตามสบายอกุศลธรรมยิ่งเจริญกุศลธรรมเสื่อมไปเมื่อเราดำรงตนอยู่ในความลำบากอกุศลธรรมย่อมเสื่อมไปกุศลธรรมย่อมเจริญยิ่งถ้ากะไรเราดำรงตนอยู่ในความลำบากเถิดภิกษุนั้นดำรงตนอยู่ในความลำบากเมื่อดำรงตนอยู่ในความลำบากอยู่อกุศลธรรมก็เสื่อมไปกุศลธรรมก็เจริญยิ่งสมัยต่อมาภิกษุนั้นไม่ต้องดำรงตนอยู่ในความลำบากอีกเพราะเหตุว่าประโยชน์ที่เธอจำนงหวังนั้นสำเร็จแล้วตามที่เธอประสงค์เปรียบเหมือนลูกศรที่ช่างหล่นด้วยไฟและดัดจนตรงใช้การได้แล้วไม่ต้องมีความลำบากด้วยการหล่นด้วยไฟและดัดอีกต่อไปฉะนั้นภิกษุทั้งหลายความบากบั่นความภาคเพียรจะมีผลขึ้นมาได้แม้ด้วยอาการอย่างนี้เอวังอันนี้ท่านก็ให้เราพิจารณาเปรียบเทียบการอยู่ของเราการเป็นการอยู่ของเราว่าถ้าเราอยู่เป็นสุขสบายดีความเป็นกุศลหรืออกุศลมันเจริญขึ้นถ้ากุศลมันเสื่อมลงอกุศลมันเจริญขึ้นการเป็นอยู่ที่สบายนั้นควรพิจารณาใหม่ถ้าเราเป็นอยู่ลำบากขึ้นแล้วกุศลมันเจริญธรรมะเจริญอธรรมเสื่อมลงกุศลอกุศลเสื่อมลงท่านบอกให้เลือกอยู่อย่างลำบากดีกว่าเช่นอย่างภิกษุบวชเข้ามาใช้ชีวิตตามปกติรู้สึกว่าอกุศลมันเริ่มเจริญขึ้นกุศลมันเริ่มเสื่อมลงการประพฤติปฏิบัติเริ่มย่อหย่อนการทำความเพียรเริ่มแย่ลงความสงบเริ่มเข้าถึงไม่ได้เราก็ให้น้อมเอาธุดงควัตรเข้ามาจับเอามาประพฤติปฏิบัติจะมีการถือผ้าบางสกุลมีการใช้จีวร3ผืนมีการฉันอาสนะเดียวหรือมื้อเดียวมีการฉันภาชนะเดียวหรือใช้ฉันเฉพาะในบาตรอย่างเดียวมีการอยู่พ้นไม้อยู่ป่าช้าอยู่กลางแจ้งอย่างนี้เป็นต้นนำธุดงควัตรซึ่งหมายถึงข้อปฏิบัติอันบุคคลทำได้ยากเป็นไปเพื่อการขูดเกลากิเลสอย่างยิ่งเมื่อนำธุดงควัตรมาประพฤติปฏิบัติทำให้ชีวิตนั้นลำบากขึ้นแต่กุศลกลับเจริญขึ้น
การประพฤติปฏิบัติดีขึ้นข้อวัดปฏิบัติต่างๆดีขึ้นมีความกระฉับกระเฉงในการทำความเพียรมีความกระตือรือร้นสมาธิเกิดขึ้นได้ปัญญาแคล่วคล่องว่องไวอันนี้ก็จะเป็นเหตุให้ภิกษุนั้นได้ธรรมะได้บรรลุธรรมในขั้นใดขั้นหนึ่งและเมื่อท่านเข้าถึงธรรมแล้วเนี่ยพระเจ้าบอกว่านั่นก็คือเขาสำเร็จประโยชน์ในสิ่งที่เขาได้กระทำลงไปการที่เขาต้องอยู่ลำบากอยู่เป็นทุกข์อย่างนั้นก็ไม่จำเป็นจะต้องทำอีกเพราะว่าเขาได้ประโยชน์ได้ผลจากการลงทุนลงแรงจากการกระทำนั้นแล้วเขาก็สามารถอยู่ในลักษณะอยู่เป็นสุขได้ในความเป็นฆราวาสเราก็เช่นเดียวกันถ้าเราอยู่แล้วรู้สึกว่าอกุศลมันเจริญขึ้นกุศลมันเสื่อมเราก็ลองน้อมเอาศีลสมาธิปัญญามาประพฤติปฏิบัติขูดเกลากิเลสของเราไม่ทำตามความอยากไม่ทำตามอารมณ์ของเราถ้าเราทำตามอำเภอใจของเราอย่างเดียวจนรู้สึกชีวิตมันสบายแต่ความเป็นกุศลนั้นไม่ได้เจริญขึ้นมาเลยก็ลองให้ลดความสุขสบายในชีวิตของเราลงถึงแม้มันจะมีความลำบากสักเล็กน้อยแต่ความเป็นธรรมเป็นวินัยความเป็นกุศลมันเจริญขึ้นมันดีขึ้นจิตใจผ่องแผ้วขึ้นมีความสดชื่นล่าเริงมีสมาธิเข้าสมาธิได้ง่ายมีปัญญาสามารถพิจารณาเห็นธรรมได้อันนั้นก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ควรดำรงตนอยู่ในความลำบากตรงนั้นเพราะเมื่อดำรงตนอยู่ตรงนั้นกุศลเจริญแล้วเป็นเหตุให้เราสามารถบรรลุธรรมเข้าใจในธรรมะได้และเมื่อบรรลุในสิ่งที่ประสงค์แห่งใจแล้วเนี่ยความเป็นอยู่อย่างลำบากที่เราเคยประพฤติปฏิบัตินั้นก็ไม่มีความจำเป็นอีกต่อไปแต่มีครูบาอาจารย์บางท่านมีพระภิกษุบางรูปต้องการทำเป็นตัวอย่างเพื่อให้ทราบว่าข้อประพฤติปฏิบัติอย่างนี้แหละเป็นเหตุให้ได้เข้าถึงธรรมะเป็นเหตุให้กุศลทั้งหลายมันเจริญขึ้นเช่นพระมหากัสสปะท่านรักษาธุดงควัตรแม้ท่านบรรลุพระอรหันต์แล้วท่านก็ยังรักษาธุดงควัตรต่อเพื่อกระทำให้เป็นตัวอย่างแก่พระรุ่นหลังๆสืบไปอันนี้ก็แล้วแต่อุปนิสัยวาสนาปฏิปทาของแต่ละองค์แต่ละท่านอันนี้ก็เลยให้พวกเราหมั่นสังเกตการใช้ชีวิตของเราเองแล้วก็ลองนำไปพิจารณาเพื่อหาแนวทางหาข้อปฏิบัติหาวิธีการใช้ชีวิตของเราว่าเราควรจะดำเนินอย่างไรในการใช้ชีวิตของเราทั้งนี้ก็เพื่อความเป็นธรรมเป็นวินัยเพื่อความเข้าถึงธรรมะเพื่อให้พ้นจากความแก่ความเจ็บความตายได้นั่นเอง